เรื่องนี้มีชื่อว่ากะหล่ำปีต้องสาบครั้งหนึ่งมีนายพรานหนุ่มคนหนึ่งเข้าไปนอนเล่นอยู่ในป่าเขามีจิตใจที่ร่าเริงและสดใสขณะที่เขากำลังผิวปากก็มีนกแก่ตัวหนึ่งเข้ามาและพูดกับเขาว่าสวัสดีนายพรานที่รักท่านชนร่าเริงและดูมีความสุขเสียจริงๆท่านพอจะมีเวลาว่างวันละ2 ชั่วโมงหรือไม่ตอนนี้ฉันกำลังหิวและกระหายช่วยบริจาคอาหารให้แก่ฉันด้วยเถิดนายพรานมีความเห็นอกเห็นใจต่อนกแก่น่าสงสารตัวนี้เขาคลำหาของในกระเป๋าของเขาและมอบสิ่งที่นกแก่ต้องการไปจากนั้นเขากำลังจะเดินต่อไปก็มีหญิงชราเข้ามาหยุดเขาแล้วพูดว่านายพรานที่รักคุณพอมีเวลาว่างวันละ2 ชั่วโมงหรือไม่ฟังสิ่งที่ฉันบอกคุณนะฉันจะให้ของขวัญแก่คุณเพื่อตอบแทนความมีน้ำใจของคุณจนออกเดินทางต่อไปไม่นานก็จะถึงต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งมีนก9 ตัวนั่งอยู่ซึ่งมีเสื้อคลุมอยู่ใต้กรงเล็บของพวกมันบนกิ่งไม้ให้ท่านไปหยิบปืนขึ้นมาแล้วยิงเข้าไปตรงกลางพวกมันจะปล่อยให้เสื้อคลุมหล่นมาลงหาคุณแต่นกตัวหนึ่งจะได้รับบาดเจ็บและล้มตายลงหลังจากนั้นต่อมาคุณก็นำเสื้อคลุมออกมามันคือเสื้อคลุมอธิษฐานเมื่อคุณสวมมันแล้วอธิษฐานในใจว่าอยากจะไปที่แห่งใดเสื้อคลุมจะพาคุณไปที่นั่นได้ในทันทีเชื่อฉันสิและจากนั้นก็เอาหัวใจของนกที่ตายแล้วกลืนมันเข้าไปให้หมดและทุกเช้าเมื่อตื่นขึ้นมาคุณจะพบชิ้นทองคำอยู่ใต้หมอนของคุณนายพรานขอบคุณหญิงชราผู้นั้นและคิดกับตัวเองว่านี่เป็นสิ่งที่ดีที่เธอสัญญากับฉันไว้หากทุกอย่างเป็นจริงขึ้นมาครั้นนายพรานเดินไปได้ประมาณ100 ก้าวแล้วก็ได้ยินเสียงร้องดังลั่นตามกิ่งก้านข้างบนต้นไม้เมื่อนายพรานเงยหน้าขึ้นมองเห็นฝูงนกกำลังฉีกผ้าด้วยจะงอยปากและกรงเล็บดึงผ้าและมันก็ต่อสู้ราวกับว่าต่างคนต่างปรารถนาที่จะได้ทุกอย่างไว้เป็นของตัวเองเอาล่ะนายพรานพูดขึ้นช่างวิเศษจริงๆมันเกิดขึ้นจริงๆอย่างที่หญิงชราได้ทำนายไว้ฮ่าฮ่าจากนั้นนายพรานหยิบปืนออกมาจากไหล่แล้วเล็งยิงเข้ากลางจนขนนกปลิวไปเหล่านกบินหนีไปทันทีด้วยเสียงร้องอันดังลั่นแต่มีนกตัวหนึ่งร่วงลงมาตายและเสื้อคลุมก็ตกลงไปพร้อมๆกันนายพรานก็ทำตามที่หญิงชราบอกกรีดล่างนกเพื่อค้นหาหัวใจแล้วกลืนมันเข้าไปหลังจากนั้นก็นำเสื้อคลุมกลับบ้านไปด้วยเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเขาตื่นเขาลองยกหมอนดูขึ้นเขาก็พบกับก้อนทองคำจริงๆและในวันรุ่งขึ้นเมื่อเขาเปิดหมอนและพบทองคำอีกครั้งมันก็ดำเนินต่อไปทุกครั้งที่เขาลุกขึ้นตื่นขึ้นทุกเช้าเขารวบรวมทองคำกองหนึ่งมารวมกันแต่ในที่สุดเขาก็คิดว่าทองคำทั้งหมดจะมีประโยชน์อะไรกับฉันถ้าฉันจะนั่งอยู่แต่บ้านเอาล่ะฉันจะออกไปดูโลกภายนอกบ้างจากนั้นเขาก็ลาพ่อแม่คาดกระเป๋าและปืนของนายพรานแล้วออกไปสู่โลกกว้างอยู่มาวันหนึ่งเขาเดินทางผ่านป่าทึบและเมื่อมาถึงสุดทางแล้วมีปราสาทหลังงามตั้งอยู่ในที่ราบตรงหน้าเขาหญิงชราคนหนึ่งยืนอยู่กับหญิงสาวแสนสวยหญิงชราเป็นแม่มดจึงพูดกับหญิงสาวว่ามีชายคนหนึ่งออกมาจากป่าเขามีสมบัติล้ำค่าอยู่ในตัวเราต้องแย่งชิงมันมาจากเขาลูกสาวที่รักตั้งใจฟังให้ดีนะ
มันน่ะไม่เหมาะกับเขาหรอกสมบัติที่มันมีอยู่น่ะเพราะว่ามันน่ะมีหัวใจนกอยู่ในตัวทำให้ได้รับทองคำอยู่ใต้หมอนทุกเช้าเจ้ารู้หรือไม่แม่มดบอกหญิงสาวว่าเธอต้องทำอะไรเพื่อให้ได้มันมาและเธอต้องเล่นบทบาทไหนและสุดท้ายนางแม่มดก็ข่มขู่สาวแสนสวยว่าแล้วถ้าเธอไม่ใส่ใจในสิ่งที่ฉันสั่งเธอจะต้องโชคร้ายเป็นแน่บัดนี้เมื่อนายพรานเข้ามาใกล้แล้วเขาก็พรรณนาเห็นหญิงสาวคนนั้นแล้วพูดกับตัวเองว่าฉันเดินทางมานานมากแล้วฉันจะพักสักหน่อยแล้วเข้าไปในปราสาทที่สวยงามแห่งนั้นฉันมีเงินเพียงพอแน่นอนอย่างไรก็ตามสาเหตุที่แท้จริงก็คือเขาเกิดถูกใจความงามของหญิงสาวสวยคนนั้นต่างหากล่ะเมื่อนายพรานเข้าไปในบ้านก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีไม่นานนักเขาก็หลงรักหญิงสาวมากจนเขาไม่คิดถึงสิ่งอื่นใดอีกต่อไปและพร้อมทำตามที่เธอต้องการแม่มดชราจึงพูดขึ้นว่าตอนนี้เราได้ตัวเขาแล้วเราจะไม่มีวันพลาดอีกเข้าใจไหมนางเตรียมเครื่องดื่มไว้ให้พร้อมแล้วจึงเทใส่ถ้วยมอบให้กับหญิงสาวและบอกกับหญิงสาวว่าเจ้าจะต้องนำไปให้นายพรานให้เขาดื่มจนหมดจากนั้นหญิงสาวก็นำไปให้นายพรานตามที่นางแม่มดบอกนางก็ทำเช่นนั้นแล้วกล่าวว่าที่รักของฉันดื่มเพื่อฉันหน่อยสิเมื่อเขาหยิบถ้วยขึ้นดื่มเขาก็ได้สำรอกจากนั้นหัวใจของนกก็ออกมาจากตัวของนายพรานหญิงสาวแอบหยิบมันมาแล้วกลืนเข้าไปตามแผนของแม่มดชรานับแต่นั้นมานายพรานก็ไม่พบทองคำอยู่ใต้หมอนของเขาอีกต่อไปแต่ทองคำกลับวางอยู่ใต้หมอนของหญิงสาวแทนซึ่งแม่มดชราก็จะหยิบมันออกในทุกเช้าแต่นายพรานก็ยังไม่สนใจอันใดก็ยังคงลุ่มหลงในความรักของนางและถึงจะสับสนแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากนอกจากจะคิดให้ได้อยู่กับหญิงสาวในทุกวันเท่านั้นหญิงสาวจึงพูดกับแม่มดชราขึ้นมาว่าฉันจะทิ้งเขาได้หรือยังเพราะเขาสูญเสียหัวใจนกไปแล้วแม่มดชราโกรธและพูดขึ้นมาว่าตอนนี้เรามีหัวใจของนกแล้วแต่เราต้องเอาเสื้อคลุมอธิษฐานมาจากเขาด้วยเสื้อคลุมแบบนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์และหาได้ยากในโลกนี้ฉันจะต้องได้และฉันจะได้มันหญิงชราตบโต๊ะดังลั่นและหันไปตบหญิงสาวอีกหลายครั้งและบอกกับเธอว่าถ้าเธอไม่เชื่อฟังเธอจะโดนลงโทษหนักกว่านี้นางจึงกลัวหญิงชรามากจึงทำตามคำสั่งของแม่มดชราอย่างจำใจหญิงสาวเอนกายลงที่หน้าต่างมองดูเมืองอันไกลโพ้นด้วยสายตาอันเป็นทุกข์นายพรานถามขึ้นมาว่าเหตุใดเจ้าจึงยืนเศร้าโศกอยู่อย่างนั้นหญิงสาวตอบกลับไปว่าที่รักภูเขาโกเมที่ซึ่งมีอัญมณีล้ำค่าเติบโตอยู่ตรงนั้นฉันโหยหามันที่สุดฉันอยากได้มันมากฉันก็แค่คิดถึงก็แค่รู้สึกเศร้ามากแต่ใครจะไปได้ล่ะก็มีแต่เพียงนกเท่านั้นที่พวกมันสามารถบินและเอื้อมถึงได้แต่มนุษย์อย่างเราไม่สามารถทำได้เลยในไม่ช้าข้าจะนำความทุกข์ออกไปจากใจของเจ้าเองจากนั้นเขาก็ดึงเธอมาอยู่ใต้เสื้อคลุมของเขาจากนั้นเขาก็อธิษฐานและนึกถึงภูเขาโกเมนและในพริบตานั้นพวกเขาก็นั่งอยู่บนนั้นด้วยกันนั่งอยู่บนกองอัญมณีล้ำค่าที่ส่องประกายไปทั่วทุกด้านจนน่ายินดีพวกเขาได้เห็นอัญมณีพวกนี้ก็ตกใจมากจากนั้นพวกเขาก็รวบรวมสิ่งที่ดีที่สุดและราคาแพงที่สุดมารวมกันบัดนี้นายพรานเริ่มเหนื่อยจากการใช้เวทมนต์นั้นเขาพูดกับหญิงสาวว่า
เราจะนั่งพักกันสักหน่อยฉันเหนื่อยมากจนยืนไม่ไหวแล้วล่ะแล้วจากนั้นพวกเขาก็นั่งลงนายพรานวางศีรษะลงบนตักของหญิงสาวแล้วเผลอหลับไปเมื่อเขาหลับอยู่นางก็ถอดเสื้อคลุมของเขาออกมาสวมเองจากนั้นก็หยิบถุงอัญมณีทั้งหมดแล้วกลับบ้านไปพร้อมกับอัญมณีเหล่านั้นแต่เมื่อนายพรานตื่นมาและรู้ว่าคนรักทรยศและทิ้งเขาไว้ตามลำพังบนภูเขาโกเมนเขาจึงร้องโฮและนั่งอยู่ที่นั่นด้วยความทุกข์ใจโดยไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรถ้าภูเขานั้นเป็นภูเขาของยักษ์ร้ายที่อาศัยอยู่ในนั้นเขานั่งได้ไม่นานก็เห็นพวกยักษ์3 ตัวเดินเข้ามาหาเขาดังนั้นเขาจะนอนลงราวกับว่าเขาจมอยู่ในห้วงนิทราแล้วพวกยักษ์ก็ขึ้นมาตัวแรกก็เตะเขาแล้วพูดว่ามีไส้เดือนอะไรนอนขดตัวอยู่ที่นี่ คนที่สองก็กล่าวว่าเหยียบเขาให้เละเลยแล้วก็ฆ่าเขาทิ้งซะ ยักษ์ตัวที่3ก็พูดว่าอย่าไปเสียเวลากับเขาเลยวันนี้เป็นคืนวันเสาร์ช่องมามันซ่าทีวีจะมีนิทานเรื่องใหม่ฉันจะรีบไปดูและให้กำลังใจนะเมฆคนสวยสักหน่อยปล่อยเจ้าไส้เดือนนี่ไปเถอะเมื่อเขาปีนขึ้นไปบนภูเขาเมฆก็จะพาเขาลอยออกไปเอง แล้วยักษ์ทั้ง3 ตนก็เดินผ่านแต่นายพรานได้ยินดังนั้นเขาก็ลุกขึ้นแล้วปีนขึ้นไปบนยอดเขานั้นเขาได้นั่งอยู่ที่นั่นสักพักหนึ่งจากนั้นไม่นานเมฆก็ลอยเข้ามาหาเขาและได้เกาะกลุ่มดันตัวเขาขึ้นมาแล้วพาเขาลอยขึ้นมาจากนั้นเมฆก็ปล่อยเขาจมลงไปในสวนกะหล่ำปลีขนาดใหญ่โดยมีกำแพงล้อมรอบนายพรานมองไปรอบๆแล้วเขาคิดว่าตอนนี้หิวมากเลยและความหิวของข้าก็จะเพิ่มขึ้นเวลาผ่านไปแต่ข้าไม่เห็นแอปเปิ้ลหรือลูกแพรหรือผลไม้อื่นๆเลยทุกที่มีแต่กะหล่ำปลีในที่สุดเขาก็คิดว่าโอ้ยยังทำยังไงได้ล่ะยังไงข้าก็หิวแล้วล่ะยังไงก็กินมันเข้าไปละกันถึงมันแม้จะไม่อร่อยนะก็เถอะจากนั้นเขาก็หยิบกะหล่ำปลีใบไม่สวยออกมาหัวหนึ่งแล้วกินมันเข้าไปแต่พอกะจะกลืนเข้าไป2-3 คำเขาก็รู้สึกแปลกและแตกต่างจากไปอย่างเดิมอย่างสิ้นเชิงขาทั้ง4 ขางอกขึ้นมาเขามีหัวที่ใหญ่และมีหูที่หนาทั้ง2 ข้างและจากนั้นเขาก็กลายเป็นลาในที่สุดแต่ในขณะที่ความหิวของเขาเพิ่มขึ้นทุกทีเขาจึงไม่ได้สนใจเขาจะกินกะหล่ำปลีไปอย่างอร่อยโดยไม่สนใจสิ่งใดในที่สุดเขาก็กินกะหล่ำปลีมาจนมาถึงกะหล่ำปลีใบที่สวยที่สุดและหัวที่สวยที่สุดแต่ทันทีที่เขากลืนมันลงไปเขาก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งเขาก็กลับมารูปร่างเหมือนมนุษย์อีกครั้งหนึ่งจากนั้นนายพรานก็นอนลงและหลับไปเพื่อคลายความเหนื่อยล้าของเขาจากนั้นเมื่อนายพรานตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็หักหัวกะหล่ำปลีใบไม่สวยหัวหนึ่งกินไปก่อนและตามด้วยกะหล่ำปลีใบสวยอีกหัวหนึ่งกินตามไปทีหลังแล้วคิดกับตัวเองว่าข้าจะใช้มันเพื่อเป็นการลงโทษสำหรับความทรยศหักหลังของนางจากนั้นเขาก็เอากะหล่ำปลี2 หัวไปด้วยเขาปีนข้ามกำแพงสวนกะหล่ำปลีออกไปและกลับไปที่ปราสาทของคนรักของเขาหลังจากเดินไปเดินมาได้2-3 วันเขาก็โชคดีที่เขากลับมาได้อีกครั้งเขาเอาสีทาบนใบหน้าของเขาจนเป็นสีน้ำตาลจนแม่มดชราจำเขาไม่ได้และจากนั้นเขาก็เข้าไปขอพักพิงกับแม่มดชราและพูดว่าฉันเหนื่อยมากฉันไปต่อไม่ได้แล้วขอให้ฉันพักเหนื่อยตรงนี้เถอะแม่มดชราถามกลับไปว่าคุณเป็นใครมีธุระอะไรเหรอในพรานที่ปลอมตัวอยู่ตอบว่าข้าเป็นผู้ส่งสารของพระราชาและถูกส่งออกตามหาผักที่อร่อยที่สุดที่เติบโตใต้แสงอาทิตย์
และฉันก็โชคดีมากที่ได้พบกับมันและกำลังถือมันติดตัวไปด้วยแต่ความร้อนของดวงอาทิตย์นั้นรุนแรงมากจนกระหล่ำปลีมันจะเริ่มเหี่ยวเฉาและฉันก็ไม่รู้ว่าจะแบกมันต่อไปได้หรือเปล่าเมื่อแม่มดชราได้ยินเกี่ยวกับผักรสเลิศนี้เธอก็โลภมากขึ้นมาทันทีและพูดว่าให้ฉันลองชิมผักรสนี้หน่อยสินายพรานที่ปลอมตัวอยู่ตอบกลับไปว่าทำไมจะไม่ได้ล่ะฉันได้นำหัวที่2มาด้วยนะแต่ฉันจะแบ่งให้คุณหัวหนึ่งจากนั้นเขาก็เปิดถุงแล้วยื่นกะหล่ำปลีใบไม่สวยให้เธอแม่มดชราไม่ได้สงสัยถึงความผิดปกติแต่อย่างใดจากนั้นเธอก็น้ำลายสอสำหรับอาหารจานใหม่นี้เธอจึงเข้าไปในครัวและปรุงมันด้วยฝีมือของตัวเองต่อมาแม่มดชราหยิบใบกะหล่ำปลีใบไม่สวยเข้าปากกินจากนั้นก็กลายร่างเป็นลาในทันทีแม่มดชราตกใจมากจึงวิ่งออกมานอกบ้านในรูปลักษณ์ของลาทันใดนั้นสาวใช้ก็เข้าไปในครัวเห็นผักที่เตรียมไว้น่ากินก็เลยหยิบขึ้นมากินทันใดนั้นพลังวิเศษก็ปรากฏขึ้นสาวใช้ก็กลายเป็นลาอีกคนและวิ่งไปหาหญิงชราที่กลายเป็นลาด้วยเหมือนกันจากนั้นผักต่างๆก็ร่วงลงพื้นระหว่างนั้นหญิงสาวที่เคยเป็นคนรักของนายพรานก็เข้ามาในครัวเธอก็เห็นผักน่าทานเธอก็อยากกินผักจานนี้ด้วยเหมือนกันเธอจึงพูดขึ้นมาว่าฉันขอกินผักจานนี้แล้วนะนายพรานไม่ลังเลจึงนำกะหล่ำปลีมาวางบนจานแล้วนำไปให้หญิงสาวฉันเอาสิ่งนี้มาให้คุณเองคุณกินซะเถอะกินให้อร่อยนะจากนั้นเธอก็กินมันเข้าไปแล้วก็เหมือนกับคนอื่นๆร่างมนุษย์ของเธอเปลี่ยนเป็นลาในทันทีทันใดและจากนั้นเธอก็วิ่งออกไปที่ลานนอกบ้านหลังจากนั้นนายพรานก็ล้างหน้าของเขาจนลาทั้ง3จำเขาได้แล้วเขาก็ลงไปที่ลานหน้าบ้านแล้วพูดกับพวกลาว่าบัดนี้เจ้าจะได้รับค่าตอบแทนจากการทรยศของพวกเจ้าจากนั้นนายพรานก็มัดลาทั้ง3ตัวด้วยเชือกเส้นเดียวและพาไปที่โรงสีแห่งหนึ่งเขาเคาะหน้าต่างเจ้าของโรงสีก็เงยหน้าขึ้นแล้วถามกับเขาว่าเขาต้องการอะไรนายพรานก็พูดขึ้นมาว่าฉันมีสัตว์ที่จัดการไม่ได้3ตัวซึ่งฉันไม่ต้องการที่จะเก็บมันไว้อีกต่อไปฉันอยากให้คุณเอาพวกมันไปเลี้ยงและจัดการพวกเขาตามที่ฉันบอกแล้วฉันจะจ่ายเงินให้คุณตามที่คุณขอตามที่คุณต้องการเลยล่ะเจ้าของโรงสีตอบรับทันทีทำไมจะไม่ได้ล่ะแต่ฉันต้องจัดการกับพวกมันอย่างไรนายพรานบอกว่าเจ้าจะต้องทุบตีลาแก่นั่นและให้อาหารมันแค่วันละ1 มื้อเท่านั้นก็คือแม่มดชรานั่นแหละลาแก่ส่วนลาตัวที่2เจ้าต้องให้อาหารมันวันละ3 มื้อและทุบตีมันวันละ1 ครั้งลาตัวที่2ที่ว่านั้นก็คือสาวใช้นั่นเองส่วนลาตัวที่3ที่เป็นหญิงสาวแฟนรักของเขาจะไม่มีการเฆี่ยนตีและเจ้าของโรงสีจะต้องให้อาหาร3 มื้อทุกวันเพราะเขาไม่สามารถเห็นหญิงสาวที่รักถูกทุบตีได้หลังจากนั้นเขาก็กลับเข้าไปในปราสาทหลังจากนั้น2-3 วันเจ้าของโรงสีก็มาและบอกว่าข้าจะต้องแจ้งข่าวให้เจ้าทราบแล้วล่ะลาแกที่เคยถูกเฆี่ยนตี3 ครั้งและกินอาหารเพียงวันละ1 มื้อตัวนั้นน่ะตายไปแล้วส่วนอีก2 ตัวยังไม่ตายพวกมันได้รับอาหารวันละ3 มื้อแต่ข้าดูท่าทีแล้วเนี่ยพวกมันดูเศร้ามากๆเลยไม่น่าจะอยู่ได้นานกว่านี้นายพรานรู้สึกสงสารและหายโกรธแล้วจึงบอกให้เจ้าของโรงสีนำลา2 ตัวกลับมาคืนเมื่อพวกเขามาถึงแล้วนายพรานก็นำสลัดผักจากกะหล่ำปลีใบสวยให้พวกเขากินเพื่อให้พวกเขากลายเป็นมนุษย์อีกครั้งหญิงสาวได้คุกเข่าลงต่อหน้าเขาแล้วพูดว่า
ที่รักของฉันได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วยสำหรับความชั่วร้ายที่ฉันได้ทำท่านแม่มดชราบังคับให้ฉันไปที่นั่นเป็นการฝ่าฝืนความตั้งใจของฉันไม่ได้อยากจะทำเลยแต่ที่ฉันทำน่ะเพราะว่าฉันกลัวแม่มดชรา ฉันรักคุณมากเสื้อคลุมอธิษฐานของคุณแขวนอยู่ในตู้ส่วนหัวใจของนกฉันจะใช้ยาอาเจียนมันออกมาคืนท่านแต่เขากลับไม่ได้โลภในทรัพย์สมบัติเหมือนที่นางคิดแต่อย่างใดเขาพูดขึ้นมาว่าเก็บมันไว้เถอะมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละสิ่งของนอกกายเหล่านั้นสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันมีความสุขนั่นก็คือการที่จะรับเธอมาเป็นภรรยาที่แท้จริงของฉันหลังจากนั้นทั้งคู่จึงได้จัดงานแต่งงานกันอย่างจริงจังและได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป